ครับยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศที่สวยงามเป็นน้ำตกส่วนตัวอยู่ในไร่สวนมะพร้าวนะครับตอนนี้คือมีเด็กกำลังเล่นน้ำตกอย่างสนุกสนานครับผมบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆครับเสียงน้ำตกดังไหลดังที่ท่านได้ยินบรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายท่ามกลางเขาป่าเขาลำนำไพด้านหลังนะครับด้านหลังน้ำตกจะเป็นภูเขานะครับภูเขาสูงใหญ่ตั้งตระหง่านนะครับป่านี้ร่มเย็นมากนะครับด้วยร่มต้นมะเดื่อใต้ร่มมะเดื่อนะครับเป็นทางน้ำตกที่ท่านได้ยินเสียงตอนนี้ลองฟังเสียงน้ำตกดูชัดๆนะครับติดตามช่องกวีวัฒน์เกี่ยวสารได้นะครับได้ที่ YouTube ของเรานะครับจะพาชมบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็สบายๆที่เราค้นพบนะครับเป็นน้ำตกที่เราค้นพบเองแล้วก็ได้ทำการไม่มีการตกแต่งใดๆครับมีแต่คันกั้นน้ำที่ชาวบ้านได้ทำไว้เพื่อรองรับน้ำให้น้ำในยามหน้าแล้งเดือนเมษายนครับสวัสดีครับติดตามช่องกวีวัฒน์แก่นนะครับทาง YouTube ได้นะครับผม